เนี่ยผมเห็นรูปอะไรเงี้ยผมตื่นเต้นมากมันคือกบใส่ไม้โบราณเนี่ยที่ผมเคยใช้อยู่ที่บ้านเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวผมจะอธิบายได้ทั้งหมดเลยนะว่าแต่ละอันเนี่ยมันต่างกันยังไงโดยไม่ต้องอ่านเลยไม่ออกอยู่ดี อ่านไม่ออกมันน่าจะมีภาษาอังกฤษแหละมั้งให้ฟิลเหมือนกับบ้านในเรื่องของพาราไซเฮ้ยรู้ได้ไงว่าผมจะพูดเรื่องนั้นผมก็เพิ่งดูมาอันนี้คือบัตรเข้าของที่นี่เป็นรูปกบใส่ไม้ที่ระบายสีไม้น่ารักมากเลยสวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่ในมิวเซียมแล้วผมก็จะพูดเบาหน่อยนะครับเพราะว่าข้างในมันเงียบมากๆอันนี้คือห้องที่1ครับเดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่าการทำงานไม้เนี่ยหลักๆมันมีแค่อย่างเดียวเลยนะคือการแปลงท่อนไม้ใหญ่ๆให้มันกลายมาเป็นอะไรบางอย่างเนี่ยการทำงานไม้จริงๆมันมีแค่นั้นเลยคือมนุษย์คนหนึ่งเดินเข้าไปในป่าเจอต้นไม้ใหญ่เอามันมาทำยังไงต่อวะอันนี้คือโจทย์ที่ใหญ่ที่สุดของการเป็นคาร์เพนเตอร์มันก็เลยเป็นที่มาของอุปกรณ์ชิ้นแรกที่สำคัญก็คืออุปกรณ์ตัดไม้อันนี้เขาเอามาโชว์ให้เห็นว่าขวานสมัยก่อนเขาทำจากหินเว้ยผมไม่รู้ว่าเขารับมนอย่างนี้ได้ยังไงน่าจะแบบใช้มือรับกับหินอีกอันหนึ่งแบบค่อยๆแล้วก็ต่อมาจากหินเขาก็พัฒนาเป็นยุคเหล็กยุคสมัยก่อนเวลาเขาทำบ้านมันก็จะแบบไม่เรียบเนียนมากใช่ไหมเขาก็ตัดเท่าไรก็เท่านั้นแหละตั้งแต่10,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชมึงนี่คือคฤหาสน์ของสมัยก่อนชนเผ่านี่คือพูลวิลล่าอะไรอย่างเงี้ยจะสังเกตได้ว่ามันจะไม่ตรงถ้าคุณดูดีๆมันไม่ตรงแต่มันไม่ล้มแล้วก็ข้ามมาสู่ยุคนี้จะเป็นยุคเหล็กละคุณจะสังเกตพวกไม้เนี่ยมันเริ่มตรงเว้ยเป็นเพราะว่าเขาเริ่มใช้เครื่องมือเหล็กละอย่างเช่นอันนี้เลื่อยอันนี้คือสิวแล้วก็อันนี้เป็นกบใส่ไม้ยุคแรกๆอันนี้ผมเจ๋งว่ะใช้ไม้ทำให้เป็นรูปทรงนี้ใช่ปะพอเวลาเราใส่เข้าไปในร่องไม้ปุ๊บแล้วตอกปึ้งไม้หักเลยโดยที่ไม่ต้องใช้แรงไม้นะที่คุณเห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นหลอดล้านเส้นเรียงกันพอหลอดที่มันติดกันถ้าเกิดแค่คุณเอาอะไรมาแหกนิดนึงขาดหมดโดยที่ไม่ต้องใช้แรงเลยแต่ถ้าเกิดคุณจะตัดหลอดคุณต้องใช้แรงเยอะมากกว่านั้นเดี๋ยวคุณจะเข้าใจว่าทำไมเครื่องมือมันถึงอีโวมาในรูปแบบนี้เพราะว่าเขาต้องหาวิธีการชำแหละไม้ให้เล็กลงแบบง่ายที่สุดไวที่สุดเรียบที่สุดแต่เขาจะใช้เวลาถึง10,000 ปีกว่าเขาจะเจอว่าวิธีที่ดีที่สุดคืออะไรถ้ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะหักอย่างเงี้ยไม่ได้เนี่ยใช้แรงสุดแล้วนะแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้แรงเลยนี่คือหลอดมาแนวนี้ไงเห็นปะเซลลูโลสตรัคเจอร์ครับคีย์เวิร์ดแล้วพอหลังจากยุคที่เราเริ่มแยกไม้ได้แล้วเรานี่คือคนญี่ปุ่นนะผมไม่ใช่คนญี่ปุ่นเขาก็เริ่มอยากทำเฟอร์นิเจอร์ที่มันแบบเรียบๆแบนๆโมเดิร์นอันนี้คือกบใส่ไม้แบบยุคแรกเขาจะต้องทำให้ฝั่งล่างของเหล็กเนี้ยมันแบนที่สุดพอเวลาฝั่งล่างของเหล็กอันนี้แบนที่สุดปุ๊บแค่คุณเอาเหล็กอันเนี้ยมันใช้ด้านข้างใช่อันนี้ใช้ด้านข้างอันนี้เขาก็จะเป็นมันน่าจะเป็นกบสายไม้ยุคแรกๆเหมือนกันวิธีใช้คือเขาจะยืนอย่างนี้แล้วอุปกรณ์เนี้ยผมว่ามีคนนิ้วขาดไปหลายคนแล้วเชื่อผมป่ะมันเลยเป็นเครื่องมือที่ไม่ปลอดภัยแต่ว่าสมัยก่อนเขาไม่มีแบบคำว่าปลอดภัยมันไม่มีคำนี้เพิ่งผลิตขึ้นมาเมื่อมนุษย์รู้จักเซฟชีวิตตัวเอง คือถ้าเกิดคุณใช้อุปกรณ์เนี้ยเพื่อตัดไม้ชิปมันจะออกมาหน้าตาประมาณนี้คือมันเคยอยู่ตรงนี้มาก่อนอันนี้ก็คือยุคแรกที่มีไอ้เครื่องมือนั้นเราก็สามารถทำไม้ที่แบนอันนี้คือแบนสำหรับยุคเราคือมันไม่แบนหลังจากที่เขาเริ่มแบ่งไม้ได้เขาก็ต้องการตัดในมุมที่ผมบอกว่าตัดไม่ได้นั่นแหละ ก็เลยเป็นที่มาของเลื่อยครับอันนี้คือเลื่อยยุคแรกๆเลยหน้าตาจะประมาณนี้แหละพอที่เขามีท่อนไม้กลมๆใหญ่ๆเขาใช้กบสายไม้ยุคแรกทำให้มันแบนทีละข้างใช่ปะแล้วเขาก็เนี่ยเอาเชือกเนี่ยลากเส้นยาวๆแล้วเขาก็ดึงเชือกที่จุ่มในมือเนี่ยปล่อยป้องเป็นวิธีที่เขาสามารถขีดเส้นตรงได้ในยุคก่อนกลมๆเนี่ยเอาไว้ร้อยได้1ม้วนใหญ่ๆเลยพอร้อยได้เสร็จปุ๊บเวลาที่หมึกมันหมดนะเขาก็จะดึงไอ้แกนเนี่ยออกมาแล้วจุ่มเข้าไปในกลมๆนี้ทำให้ได้ทั้งเส้นเนี่ยมันเปียกหมึกเพื่อที่ว่าเขาจะใช้เลื่อยยุคต่อมาในการหั่นเลื่อยยุคนี้ฟันมันเริ่มตรงฟันมันเริ่มละเอียดขึ้นแล้วก็มีค้อนไม้ครับเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมกับน้องก็เคยประดิษฐ์ร่วมกันมาแล้วปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่ที่สตูอันนี้คือเลื่อยที่เขาจะหั่นไม้ใหญ่ๆให้กลายเป็นไม้เล็กเขาก็ต้องใช้เลื่อย2คนเขาจะเรียกว่า two man saw
ฝั่งหนึ่งก็จะมีคนหนึ่งจับอีกฝั่งหนึ่งก็มีคนหนึ่งจับรู้สึกว่าคนที่ออกแรงจะเป็นคนดึงเสมอคนดันแค่ช่วยประคองเพราะว่าใบมีดอ่ะมันหักเข้าหาผู้ถือเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดันเป็นกิจกรรมพ่อลูกที่ดีมากเลยนะถ้าผมเป็นพ่อญี่ปุ่นผมจะเล่นนี้กับลูกเลย อันนี้สิ่งที่เขาทำอยู่คือการสร้างบอร์ดอย่างที่บอกว่าการสร้างวัดการสร้างบ้านของคนญี่ปุ่นน่ะทุกอย่างมันจะเรียบมันจะ90องศาไปซะหมดการที่จะทำอย่างนั้นได้อ่ะคุณต้องมีไม้กระดานที่เรียบก่อนจึงเป็นที่มาของเรื่องนี้อันนี้เขาเอาไม้กลมๆที่ผ่านการใส่แค่หน้านึงอ่ะใช้มนุษย์2คนดึงกันอันนี้น่าจะเพียงพอที่จะสร้างตู้หรือว่าเตียงอะไรได้หลายตัวเลยอ่ะอันนี้คือเริ่มมีกบสายไม้ละกบสายไม้เป็นEVOโหขั้นใหญ่มากเลยจากไอ้เนี่ยใช้ไอ้ด้านข้างเนี่ยสาเหตุเพราะว่าไอ้ด้านข้างนั้นน่ะแนวระนาบที่คุณมีอ่ะมันจะใหญ่เท่ากับใบมีดเท่านั้นนั่นคือ reference ที่คุณมีแต่ว่ากบสายไม้อ่ะมันจะทำให้ผลงานของคุณอ่ะเรียบเท่ากับขนาดของกบสายไม้เองซึ่งกบสายไม้อ่ะมันใหญ่กว่าใบมีดนั้นเยอะมากพอเริ่มเข้าสู่ยุคเหล็กเนี่ยเขาก็เริ่มมีการพัฒนาสิวที่แบบแอดวานซ์ขึ้นเรื่อยๆสิวยุคแรกมันไม่ได้มีหน้าที่อะไรนอกจากแยกไม้อย่างเดียวแต่ยุคหลังๆอ่ะเขาสามารถทำสิวให้มันเรียบมากๆแล้วก็โค้งในหลายๆมุมทำให้สิวทุกอันน่ะหน้าตาคล้ายกันแต่หน้าที่ไม่เหมือนกันเลยอย่างเช่นอันนี้ pairing chisel อันนี้เป็นสิวที่ไม่ได้มีไว้ตอกนะสิวนี้ให้ใช้มือจับและลูบไปกับข้างๆอันนี้ striking chisel เป็นสิวตอกวิธีการดูว่าสิวญี่ปุ่นไหนตอกไม่ตอกดูยังไงให้ดูที่ตูดว่ามันมีวงแหวนเหล็กไหมถ้ามีวงแหวนเหล็กแปลว่ามันเอาไว้ตอกแต่ถ้าไม่มีอย่าไปตอกเดี๋ยวแตก พอเวลาเราเริ่มสร้างวัดที่มันสวยงามอย่างวัดญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันต้องมีการเข้าไม้แบบประหลาดอ่ะไม้มันต้องพอดีกันมากๆเขาก็เลยเริ่มมีกบสายไม้ที่มันแอดวานซ์แบบนี้กบสายไม้จะทำให้คุณสามารถทำร่องได้เรียบอันนี้ก็เป็นวิธีการทำร่องต่างๆขับมายุค1800-1900แล้วอันนี้คือยุคเกือบปัจจุบันแล้วผมว่าไม่พัฒนาไปมากกว่านี้ละอันนี้คือสุดละอันนี้คือสุดของยุคนี้ก็คือกบสายไม้ยุคปัจจุบันหน้าตาเป็นอย่างนี้ไม่พัฒนาแล้วมันก็อาจจะมีแบบข้างตรงอะไรก็แล้วแต่ว่าเบสิกก็ประมาณนี้อันนี้จะเป็นยุคแรกๆที่เขาจะเริ่มมีสว่านมือรู้เท่ากันทุกครั้งที่เจาะไอ้ข้างบนเนี่ยเขาให้เอาจับใส่กับอกตัวเองแล้วก็อันนี้หมุนเพื่อการส่งน้ำหนักตัวเองลงไปที่ชิ้นงานไม้แล้วก็ค่อยๆเจาะลงไปหลังจากที่เรารู้ประวัติงานไม้มันเริ่มที่ญี่ปุ่นได้ยังไงตอนนี้เราจะมาดูของการใช้งานจริงแล้วก็หลังจากที่เขามีเครื่องมือต่างๆใช่ไหมเขาก็เริ่มสามารถออกแบบอะไรที่มันวิจิตรมากๆอย่างเช่นวัดพระราชวังสิ่งที่มันมหัศจรรย์มากๆของงานไม้ญี่ปุ่นคือเขาไม่ใช้ตะปูเลยงานไม้เป็นการต่อลิ่มทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเอาไฟไปเผาวัดญี่ปุ่นนะมันจะเป็นเท่าทุลีมันไม่เหลือเหล็กแม้แต่ชิ้นเดียวอันนี้คือแบบของงานสถาปัตยกรรมไม้ญี่ปุ่นเราจะเห็นความซับซ้อนของมันว่าทุกชิ้นน่ะเขามีการออกแบบจอยไว้หมดแล้วเพื่อที่ว่าพอเวลาคนที่เขาเป็นช่างไม้หน้างานน่ะเขาดูแบบเขารู้เลยเขาต้องสร้างจอยไหนต่อไหนหลังจากที่เขามาร์กิ้งด้วยหมึกอ่ะมันจะมีหลายๆครั้งที่มันต้องการมาร์กที่มันแม่นกว่าเส้นได้มันเลยเป็นที่มาของ marking gauge พวกนี้เป็นการตีเส้นเหมือนกันแต่เป็นการตีเส้นที่อ้างอิงจาก reference ของไม้ชิ้นเนี้ยมันอ้างอิงจากขอบไม้ฝั่งนี้แล้วตรงเนี้ยจะเป็นใบมีดแล้วเดี๋ยวพอเอาไม้วางฝั่งนี้แล้วก็เอาเนี้ยลากคืบมันก็จะเป็นรอยมีดซึ่งรอยมีดบนไม้เนี่ยถือเป็นเส้นที่คมและละเอียด precision สูงเมื่อเทียบกับเส้นได้ดีดอันนี้ก็คือเครื่องมือที่ผมอธิบายไปในห้องนู้นทั้งหมดนี่แหละก็จะเห็นได้ว่าเขามีกบสายไม้เนี่ยทุกแบบเลยตั้งแต่ใหญ่ๆจนไปถึงเล็กอันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงอันนี้น่าสนใจกบสายไม้เนี่ยอันนี้มันโค้งมันมีโค้งเข้ากับโค้งออก convex กับ concave ไม่ใช่แค่โค้งเข้าโค้งออกนะมันมีนี่ด้วยโค้งแบบไม่ตรงอ่ะเนี่ยไม้นี่มันไม่ตรงนะถ้าคุณถ่ายจากมุมเนี้ยคุณจะเห็นว่าไม้นี่มันเอียงอ่ะเนี่ยส่วนฝั่งเนี้ยโค้งออกแปลว่าคุณสามารถใช้กบสายไม้อะทำโค้งให้ไม้ได้ไม่ว่าจะเป็นโค้งออกหรือโค้งเข้าแบบเป๊ะๆเลยแล้วนอกจากโค้งปุ๊บอะเวลาการที่เราใช้กบสายไม้เข้าอะไรบางอย่างอะหลายๆครั้งมันต้องเข้าขอบมันก็จะมีขอบซ้ายและขอบขวาอันนี้คือกบสายไม้ขอบซ้ายและขอบขวานี่คือเลื่อยครับเลื่อยทั้งหมดที่เราพูดมาในตอนแรกอ่ะอันนี้คืออดีตแต่อันนี้คือการใช้งานจริงเขาจะมีเลื่อยหลายแบบมาก
แต่ละอันมันก็จะต่างกันตรงที่เขาเรียกว่า tooth profile การรับเนี่ยให้มันมีฟันที่เยอะหรือฟันที่น้อยอย่างเงี้ยก็จะเป็นรายละเอียดแต่ผมอยากให้คุณดูอันนี้คือคุณจำอันนี้ได้ไหมเป็นเลื่อย2ฝั่ง2อันนี้มันต่างกันตรงที่อันเนี้ยเป็นอันใหม่แต่คุณใช้ไปเรื่อยๆสัก5 ปี 10 ปีอะทุกๆครั้งที่คุณใช้อะมันจะทู่ใช่ไหมพอทู่คุณต้องเอาตะไบมาค่อยๆรับฟันทีละฟันทีละฟันไปเรื่อยใช่ป่ะแล้วทุกครั้งอะมันอาจจะหายไป 0.1 มิล 0.1 มิลที่คุณรับผ่านไปสัก5 ปีอะคุณอาจจะเหลือเลื่อยแค่นี้แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยแม่งโคตรคุ้มเลยว่ะเหล็กแผ่นหนึ่งอะ แล้วประสิทธิภาพมันจะลดลงไหม ประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำถ้าคุณเป็นคนที่รับเก่ง เพราะว่าจำนวนฟันมันยังเท่าเดิมอยู่ เข้าใจแล้ว เนี่ยเป็นไม้ชิ้นหนึ่งอันนี้ไม้ชิ้นหนึ่งอันนี้เป็นลิ่มเขาก็จะเสียบเข้าไปเพื่อให้ไม้มันติดกันนี่คือแข็งปกๆอันนี้เขาจะมีเขาเรียกว่า jointry อันนี้เขาอยากให้เราเล่นนะงานไม้อะถ้าเกิดคุณทำจอยให้มันพอดีเป๊ะๆอะมันแข็งแรงกว่าการใช้ตะปูด้วยซ้ำเนี่ยในการที่จะต่อให้ไม้มันได้เป็นเสาคาน2 อันอะคุณถึงกับต้องแบบเจาะอะไรเยอะมากมายขนาดนี้ โอ้โหแค่เห็นก็รู้แล้วมันหลุดยากมาก อันนี้อาจจะเป็นแบบล็อกประตูโบราณอะไรเงี้ย อ๋อเป็นกร เป็นกรนี่อันนี้ง่ายหน่อยอันนี้เบสิกหน่อยหนึ่งไม้2 อันอยากสร้างบ้านใส่เข้ามาโป๊ะไม่ไปไหนละแล้วก็จะมีชื่อมันเหมือนอารมณ์เหมือนนักวิทยาศาสตร์อะคือสมมติว่าคุณค้นพบแร่ธาตุใหม่มันก็จะเป็นแบบบอสเนียมเทสเนียมดอทเนียมอะไรเงี้ยแต่ว่าในญี่ปุ่นนะไม่ใช่ในงานช่างไม้เขาจะตั้งชื่อเป็นจอยอันนี้เป็นเคียวโรกุมิจอยซิสเต็มคือคุณเคียวโรกุมิเนี่ยทำงานไม้มาเยอะมีวันหนึ่งเขาก็ไหนลองทำจอยไม้แบบนี้ดิแล้วอุ้ยใช่ดีว่ะเฮ้ยอ่ะแล้วก็มีเพื่อนมาถามเฮ้ยมึงจอยนี้เรียกว่าอะไรวะเคียวโรกุมิจอยซิสเต็มอันนี้ก็เป็นแบบเดียวกันแต่เขาวางไว้แบบ10 จอยมึงเนี่ยซึ่งไม่ได้มีแค่10 จอยผมบอกเลยงานไม้ผมว่ามีเป็นพัน คิดว่าไอ้พวกที่มีชื่อเนี่ยอาจจะมีในนี้ใช่ไหม อ๋อผู้ที่ดัง ดัง ดังอาจจะเขาเอามาโชว์ คัดไปแล้ว คัดมาแล้วว่าอาจจะสวยงาม ถ้าคุณไปที่วัดญี่ปุ่นจะเห็นแบบนี้บ่อย อ๋อใช่ใช่อันนี้เป็นช่วงสงครามโลกแล้วพอเริ่มมีชาวต่างชาติเข้ามาในญี่ปุ่นนะชาวต่างชาติก็ทำงานไม้เหมือนกันอุปกรณ์ของที่ชาวต่างชาติใช้อะไม่เหมือนของญี่ปุ่นยกตัวอย่างอันนี้คือ workbench western style workbench ฝรั่งเนี่ยเขาจะยืนทำงาน แล้วเขาจะมีพวกเนี้ยมีปากกาจับไม้ทำอะไรก็แล้วแต่ของคนญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นฟิลนี้บางทีหลายๆครั้งก็คือแบบว่าต้องนั่งลงไปทำที่พื้นและใช้น้ำหนักตัวเองอะวางอยู่บนไม้เพื่อไม่ให้ไม้ขยับและสามารถที่จะตัดมันหรือเชฟมันในทรงต่างๆที่ตัวเองจินตนาการได้นอกจากส่วนของการวางชิ้นงานที่ไม่เหมือนกันแล้วเนี่ยเครื่องมือต่างๆก็ไม่เหมือนกันด้วยจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นไม้บรรทัดคาร์เพนเตอร์ของอเมริกันเขาก็จะเป็นหน่วยนิ้วผมขอไม่เล่าอะไรมากเพราะว่าผมไม่มีความรู้เรื่อง ของฝรั่งเดี๋ยวถ้ารู้เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังโอเคเดี๋ยวเราไปข้างล่างต่อหมดละโซนนี้ที่นี่เขามีการจัดแสดงถึง2 ชั้นด้วยกันครับอันนี้เป็นอันที่ผมชอบมากเดี๋ยวผมจะเริ่มเล่าให้ฟังจากอันนี้ก่อนเลยอันเนี้ยเป็นลูกธนูพานขวดสาเกมันเป็นไปได้ยังไงอะที่หัวธนูอะมันใหญ่กว่ารูในแก้วอะมันทะลุผ่านแล้วก็สาเกไม่ไหลออกมาด้วยเขาทำได้ยังไงจริงๆแล้ววิธีการทำเขาทำโดยการที่เขาทำลูกธนูก่อนใช่ปะแล้วพอเขาทำลูกธนูเสร็จอะเขาก็เอาหัวลูกธนูเนี่ยค่อยๆบีบอัดให้มันเล็กลงจนเล็กกว่ารูในขวดสาเกอันนี้คือหัวธนูใช่ปะเขาก็จะค่อยๆบีบอัดทีละรอบจนหัวธนูอะมันเล็กเท่ากันกับตัวธนูเนี่ยแล้วเขาก็เอาลูกธนูเนี้ยพร้อมหัวที่ถูกบีบอัดแล้วอะใส่ผ่านเข้าไปแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำร้อนพอจุ่มน้ำร้อนเนี่ยไม้มันก็จะขยายออกมาให้หัวธนูใหญ่เท่าเดิมมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าไม้ที่ผมบอกว่ามันมีหลอดข้างในนะหลอดเหล่านั้นสามารถถูกบีบอัดให้เล็กได้และขยายกลับออกมาใหญ่ได้โคตรเจ๋งอันนี้เป็นโซนที่แบบสุดยอดอะคนญี่ปุ่นเขามีความภูมิใจในประเทศชาติตัวเองมากผมยังภูมิใจในญี่ปุ่นเลยทั้งที่ผมไม่ได้เป็นคนญี่ปุ่นนะเนี่ยสิ่งที่เขาทำคือเขาเอาไม้ต่างๆที่อยู่ในประเทศเขาอะมาจัดแสดงให้คุณดูว่าสัมผัสมันเป็นยังไงไม่พอสีมันเป็นยังไงลายไม้มันเป็นยังไงและที่สำคัญที่สุดพอคุณเอากบใสออกมาแล้วเนี่ยกลิ่นไม้มันเป็นยังไงนี่คือสาเหตุที่ว่าเวลาคุณเข้าบ้านไม้หรือเข้าพระราชวังหรือว่าวัดญี่ปุ่นเนี่ยคุณจะได้กลิ่นไม้นี่ต้นซากุระ Japanese cherry
อันนี้คือไม้ชนิดเดียวกันแต่ว่าวูดเกรนก็คือเขาเรียกลายไม้เห็นปะอันนี้คือต้นเดียวกันหมดเลย แต่ว่าเขาเอาแต่ละส่วนนะมาให้ดูว่า ถึงแม้คุณตัดเป็นสี่เหลี่ยมเท่ากันนะแต่ลายไม้อาจจะไม่เหมือนกัน ซึ่งไอเรื่องพวกเนี้ยมันไม่สำคัญหรอกถ้าคุณสร้างฟังชั่น a l ไอเทมอะแต่พอเวลาสร้างของสวยงามอะการเอาไม้มาชนไม้ให้ลายมันต่อกันอะมันสำคัญ งั้นแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยอาจจะแพงสุดป่ะ เพราะว่ามันต้องอยู่กึ่งกลางเท่านั้นนะ จุงไม่แน่ใจเลย จุ่มไม่แน่ใจ จุงไม่แน่ใจว่าไหนแพง ผมจะบอกให้คุณฟังว่ากบสายไม้มันมีหลายขนาดจริง ๆ นี่เป็นขนาดที่ผมไม่เคยใช้ แต่ถ้ามีโอกาสในชีวิตอยากลองเล่นมันสักครั้งหนึ่ง ผมมัน คือโซนนี้ทั้งหมดนะครับเขาจะบอกว่าซิลแต่ละอันทุกอันที่เขาทำเนี่ยนะสามารถที่จะทำด้วยมือได้โซนนี้คือโซน Blacksmith ญี่ปุ่น อย่างแรกที่สุดเลยคือเขาก็ต้องมาเผาถ่านให้ร้อนพอเผาถ่านให้ร้อนแล้วเขาก็จะใช้เครื่องมือต่างๆพวกเนี้ยเพื่อคีบเหล็กก้อนตอนแรกก่อนเอาเหล็กก้อนมาแล้วก็ทำให้เหล็กก้อนร้อนพอเหล็กก้อนร้อนปุ๊บเขาก็เอาไปที่ทั่งไปตอกโป้งโป้งโป้งจนมันแบนหน้าตาคล้ายคลึงกับใบกบที่อยู่ตรงพื้นตรงนี้พอได้ใบกบที่ใกล้เคียงแล้วเขาก็ตอกอีกนิดหน่อยร้อนตอกชุบเย็นชุบร้อนชุบเย็นไปเรื่อยเนี่ยจนกระทั่งได้ใบที่สวยงามประมาณหนึ่งพอได้ใบที่สวยงามประมาณหนึ่งปุ๊บเขาก็จะเอามาใส่กล่องขาย อย่างนี้เลยอันนี้โซนสุดท้ายแล้วครับของพิพิธภัณฑ์นี้คือโซนบ้านญี่ปุ่นอันนี้เขาก็จะโชว์เรื่องของประตูไม้เวอร์มากอ่ะแล้วก็เป็นประตูกระดาษประตูโดเรมอนเปิดมาก็จะเจอโดเรมอนอันนี้ก็บ้านไม้สไตล์ญี่ปุ่นก็สามารถเข้าไปเดินได้นะครับเมื่อกี้ผมแอบเดินเข้าไปผมหัวโขกไปแล้วรอบนึงเพราะว่ามันบ้านญี่ปุ่นเขาเตี้ยมากอันนี้เป็นการใช้หญ้าฟางเพื่อทำเสื่อทำมุงหลังคาหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าที่ผมจะเล่าก็คือว่าผมอยากให้ทุกคนจินตนาการว่าไม้1ท่อนจริงๆมันก็เป็นแบบนี้แหละข้างในแต่มันเล็กกว่านี้เยอะมากเราเลยไม่เห็นนี่เป็น very good representation ว่าข้างในไม้จริงๆมันหน้าตาประมาณไหนนะเสือทัตามิเป็นเสือที่ซามูไรชอบเอามาฝึกว่าดาบตัวเองคมไหมคือที่ซามูไรเลือกใช้เพราะว่ามันเหนียวมากถ้าเกิดดาบซามูไรคุณตัดได้เนี่ยแปลว่าโอ้โหมัน คอก็ตัด ของดีชัวร์คอก็หลุดเหมือนกันพิพิธภัณฑ์เนี้ยเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ผมได้มาในทริปญี่ปุ่นครั้งนี้นะครับก็ถ้าใครอยากดูเต็มๆนะครับรบกวนไปติดตามดูในคลิปเต็มด้วยนะครับก็มีหลายคลิปเหมือนกันโอเคแล้วเหมือนเดิมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับขอบคุณที่กดแชร์และ subscribe ไปทำงานไม้ที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากทำนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับแล้วเจอกัน